สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เลคแมเรียนแล้วเดี๋ยวจะไปไฮกิ้งกันใช้เวลาเดินทางไปกลับ3 ชั่วโมงแค่บรรยากาศตอนแรกก็ดีมากแล้วโอ้ my god ตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วค่ะเราก็เลยเอาอาหารกลางวันมาทานด้วยทานไปชมวิวไปก็น่าจะดียังไม่รู้ว่าวิวเป็นยังไงเราจะพาไปดูเลคแมเรียนวันนี้แฮปปี้มากเพราะว่าอากาศไม่ร้อนแต่เย็นที่มูกไหลแล้วเนี่ยทางเดินสวยมากค่ะใครจะเดินไปทางนี้ก็ได้นะเป็นสะพานธรรมชาติหลอกทางเดินตอนนี้ก็ยังไม่ลำบากมากแต่เขาเขียนไว้ในข้อมูลนิวซีแลนด์อ่านเจอว่าความยากก่อนที่จะถึงเลคแมเรียนเนี่ยให้3 เต็ม 5แต่เรายังไม่ถึงจุดนั้นเดี๋ยวเราจะดูว่ามันยากจริงไหมตอนนี้ก็พอได้อยู่เดินมาเรื่อยๆได้ยินเสียงน้ำตกไหมจุดชมวิวจุดแรกอ่ะมันจะเป็นน้ำตกใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงถึงจุดชมวิวน้ำตกแล้วค่ะว้าวจากตรงนี้ไปเลคแมเรียน1 ชั่วโมงครึ่งโอ้ my god จริงๆก็ได้สักเกือบ4 ชั่วโมงนะรองเท้าก็หาแบบดีๆมาหน่อยเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างเฉยแฉะพอสมควรนะเดี๋ยวเราไปถึงเลคแมเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูค่ะไปเดินก่อนเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเจอกันที่เลคค่ะโอ้ my god เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะทานข้าวกลางวันแล้วก็จะกลับแล้วก็ถ้าใครชอบธรรมชาติแล้วก็แนะนำให้มา
เพราะว่ามันสวยจริงๆตอนที่เรามาถึงที่จอดรถหมอกแล้วก็เมฆลอยต่ำมากตอนแรกคิดว่าแบบวิวจะไม่สวยแล้วแต่พอมาถึงคือฟ้าเปิดให้เราโชคดีสุดๆเมื่อเช้าถ่ายพระอาทิตย์ไม่ได้แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ออกถ้าใครมาก็เตรียมร่างกายมาดีๆนะเพราะว่าทางเดินมันก็ไม่ได้สบายแต่มันก็คุ้มค่าจริงๆพอมาถึงถ้าใครโชคดีมาตอนที่วันฟ้าเปิดตอนนี้ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วก็เราไปเจอกันที่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ากลับไปถึงรถจะเวลากี่โมงแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมาพาเที่ยวต่อไปที่ถัดไปนะคะ The next day ตอนนี้เราอยู่ที่แมคลีนฟอลส์เป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของแถบทางใต้ห่างจากก้าพอยที่เราจะพักคืนนี้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ตอนนี้น่าง่วงมากทำไมต้องที่นี่ก็อยู่นอกแผนของเราแต่ว่าอ่านเจอในเว็บไซต์เมื่อคืนเราไม่คงมันสวยอะไรเงี้ยก็เลยไป Google ดูเขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกที่อย่างที่บอกคือมีชื่อเสียงของทางภาคแถบทางใต้ใช้เวลาเดินไปกลับ40 นาทีซึ่งก็ไม่ไกลมากเราก็เลยแวะมาดูก็ได้อะไรอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่น้ำตกเลยละกันระหว่างนี้ก็ดูทางเดินดูทางไปก่อนทางธรรมชาติอีกตามเคยเพราะว่าน้ำตกอันเนี้ยอยู่กลางป่ากลางเขาทางก็สวยดีค่ะเป็นแบบ rainforest ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกค่ะถึงแล้วค่ะยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะสวยจริงด้วยค่ะทุกคนจากFlorence Hill เราก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเพราะว่าเราเจอที่เที่ยวอีกแล้วซึ่งเป็นที่ที่เราไม่ได้แพลนที่จะมาเที่ยวและไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอคือเราขับรถมาผ่านมาทางนี้แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีน้ำตกแล้วเราก็เลยเลี้ยวเข้ามาและเห็นว่ามันบอกว่าไปกลับ30 นาทีเราก็โอเคนะ30 นาทีลองดู
เราก็เลยจะไปดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเห็นมีรถจอดอยู่ประมาณ 3-4 คันลองดูค่ะเพื่อจะเกินความคาดหมายเมื่อกี้เราก็เจอคุณนักท่องเที่ยว2 คนที่เราเดินสวนกันที่น้ำตกแมคลีนฟอลส์เราก็เลยถามเขาว่ามันเป็นยังไงบ้างอีกไกลไหมสวยไหมเขาบอกว่ามันก็โอเคนะก็เล็กๆน้ำตกเล็กๆแต่ว่าก็คนน้อยกว่าอันเมื่อกี้แต่ว่าเดินก็ได้เดี๋ยวไปดูกันค่ะถึงแล้วค่ะน้ำตกจิ๋วเท่ากับเมื่อกี้อันนี้จิ๋วไปเลยแต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งไปดูน้ำตกอีกอันนึงค่ะอยู่ใกล้ๆกันห่างจากตรงนี้ประมาณ2 นาทีแล้วเราก็เป็นที่ที่เดินแล้วนี้ก็เป็นที่ที่มีแต่น้ำตกแต่ก็สวยนะแฮปปี้ตอนแรกเราจะไปถ้ำคาทีดรัลเคฟแต่ว่ามันปิดไปแล้วสงสัยมันจะแบบมีน้ำขึ้นน้ำลงอะไรเงี้ยเพราะมันต้องเดินแล้วมันอยู่ติดทะเลมันก็อยู่ข้างหน้านี่เองใช่นะสิถ้าอยู่ข้างหลังก็ต้องเดินกลับหลังสิน้ำตกจิ๋วมากเลยตอนนี้เราถึงกาก้าพอยต์แล้วค่ะเย้ขอปิด EP นี้ที่วิวจากที่พักของเรานะคะคือตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วคิดว่าไม่น่าจะไปไหนแล้วเพราะวันนี้ขับรถมาประมาณ8 ชั่วโมงกว่าแล้วเราก็คิดว่าน่าจะไปอาบน้ำนอนแล้วก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ